Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. เรามานั่งเก็บหอยเล่นกันอยู่นะเดี๋ยวเราไปขอเล่นน้ำดีก่อนนะครับโอเคครับคือผมตอนนี้ผมเล่นน้ำทะเลจะเสร็จแล้วนะแล้วผมก็มาที่บ้านเนี่ยตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมืดเลยนะก็ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ตอนนี้เป็นเวลา6:07 นาทีนะครับผมก็เล่นน้ำอะไรเสร็จแล้วแล้วก็อาบน้ำอะไรเสร็จคือที่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนนั้นคือมันเล่นเพลินจนแบบไม่ได้ถ่ายเนี่ยผมใส่ชุดนอนใส่ชุดอะไรแล้วนี่คือไม่ได้ถ่ายก็แค่นี้ก็สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตรงนี้เลยโอเคบ๊ายบาย